สู้ในทางที่ผิดสุดท้ายมักจะเหนื่อยเปล่าแต่ก็คงต้องนับถือความอดทนของบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งทะลุวังอยู่ไม่น้อยที่ยอมอดข้าวอดน้ำประท้วงความยุติธรรมให้ตัวเองหลังถูกจับดำเนินคดีมาตรา 112 โดยศาลอาญากรุงเทพใต้ได้สั่งถอนประกันเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาซึ่งศาลมีคำสั่งลงโทษจำคุกบุ้งเป็นเวลา1 เดือนขณะที่เจ้าตัวก็ตัดสินใจจะไม่ยื่นขอประกันตัวแต่ใช้วิธีกดดันศาลด้วยการอดข้าวอดอาหารตั้งแต่เย็นวันที่ 27 มกราคมเพื่อเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมจนถึงตอนนี้นับเป็นเวลาร่วม2 อาทิตย์แล้วที่บุ้งพยายามทำร้ายตัวเองเพื่อแลกกับการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งสภาพของเธอในตอนนี้เรียกได้ว่าอาการหนักอยู่ไม่น้อยเพราะเธอมีภาวะตับอักเสบกระเพาะปัสสาวะอักเสบและอ่อนแรงจนเดินไม่ไหวล่าสุดเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ต้องหามตัวบุ้งส่งโรงพยาบาลหากย้อนมองอดีตประวัติด้านการศึกษาผลการเรียนและต้นทุนชีวิตครอบครัวของบุ้งก็พอจะเข้าใจได้ว่าที่บ้านพอจะมีเรี่ยวมีแรงผลักดันส่งให้ลูกสาวคนนี้รักดีใฝ่เรียนมีหน้าที่การงานที่ดีมีอนาคตที่ไม่ต้องไปเสี่ยงแขวนไว้ในคุกในตารางทว่าอุดมการณ์หาญกล้าและความแน่วแน่รักประชาธิปไตยรักความถูกต้องที่ถูกปลูกฝังจากคนบางกลุ่มจุดชนวนให้บุ้งพาตัวเองออกมาเคลื่อนไหวจนมีชื่อเสียงติดลมบนหนักไปทางทำร้ายประชาธิปไตยทำร้ายสังคมทำร้ายอนาคตเยาวชนเป็นที่หนักใจของกลุ่มคนผู้มีภาวะแต่รู้หรือไม่ว่าทุกวีรกรรมที่บุ้งแสดงออกมาไม่ได้ขัดต่อสายตาของคนในครอบครัวเลยแม้แต่น้อยโบชยาพัฒน์เสน่ห์สังคมอายุ 33 ปีพี่สาวแท้ๆของบุ้งยึดอาชีพเป็นทนายความและฝันจะมีอนาคตเดินตามแบบพ่อที่เป็นถึงผู้พิพากษาแน่นอนว่าโบคือหนึ่งในทนายความที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือบุ้งในด้านคดีความทางการเมืองเรื่องราววีรกรรมที่เกิดขึ้นกับบุ้งตลอดหลายปีที่ผ่านมาโบบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือความภาคภูมิใจของคนในครอบครัวเพราะตั้งแต่เล็กจนโตน้องสาวคนนี้ไม่เคยทำให้พ่อแม่ต้องผิดหวังบุ้งสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าด้วยตัวเองและมีผลการเรียนที่อยู่ในระดับเกณฑ์ดีมากส่วนเรื่องของกิจกรรมในโรงเรียนก็จัดว่าโดดเด่นมุ่งมั่นตัดสินใจทำอะไรก็จะสำเร็จเสมอและในฐานะคณะกรรมการนักเรียนบุ้งยังต้องคอยเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนๆถึงกับที่โบเองยังต้องปากชมน้องสาวคนนี้ว่าเรียนก็เก่งกิจกรรมก็ไม่แพ้ใครกระทั่งต่อมาบุ้งได้เข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยที่ภาควิชาการเงินคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และได้เปิดโลกกว้างมากขึ้นจากข้อมูลชุดใหม่ผ่านสังคมออนไลน์อย่าง Twitter ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของบุ้งนั่นก็คือทักษะวิชาภาษาอังกฤษเธอเก่งถึงขั้นที่ว่าสามารถสร้างอาชีพเป็นติวเตอร์สอนน้องๆสอบเข้าโรงเรียนดังในไทยและหลักสูตรโรงเรียนนานาชาติได้อีกด้วยจนบุ้งสามารถสร้างรายได้จากการรับสอนพิเศษภาษาอังกฤษมาแบ่งเบาภาระครอบครัวโดยเฉพาะในเวลาที่แม่ไม่สบายโบบอกว่าภาระค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเอกชนของแม่บุ้งก็ช่วยเหลือทุกอย่างโบบอกด้วยว่าการเคลื่อนไหวของบุ้งที่ผ่านมาในฐานะพี่สาวเธอรู้สึกห่วงมากๆแต่บุ้งก็พิสูจน์ตัวเองถึงความกล้าหาญแน่วแน่ในอุดมการณ์ซึ่งพ่อกับแม่เองก็เห็นตรงกันกับบุ้งและดีใจที่ได้เลี้ยงดูให้น้องเป็นคนที่มีความมั่นใจและกล้าหาญโบย้ำว่ามนุษย์มีความสวยงามได้เพราะความหลากหลายอย่าให้ใครมาตีกรอบต้องเป็นตัวของตัวเองซึ่งที่ผ่านมาบุ้งอยากดึงประชาธิปไตยที่แท้จริงกลับคืนมาให้ประชาชนที่ถูกพรากสิทธิเสรีภาพและการตั้งคำถามหรือการแสดงความคิดเห็นเป็นเรื่องพื้นฐานที่ประชาชนย่อมทำได้โดยไม่ถูกปิดกั้นทั้งหมดนี้คือความรู้สึกของพี่สาวแท้ๆที่สัมผัสใกล้ชิดกับบุ้งมาตั้งแต่เล็กจนโตส่วนบุคคลภายนอกรวมถึงคนในสังคมและคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของบุ้งจะรู้สึกนึกคิดอย่างไรก็ต้องขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลแต่เชื่อว่าการกระทำของบุ้งในขณะนี้น่าจะส่งผลรุนแรงต่อตัวบุ้งเองและแม้จะกลายเป็นกระแสที่สังคมให้ความสนใจแต่ก็คงไม่มีใครเป็นความคิดในทางที่ผิดของเธอคนนี้ได้นอกจากคนในครอบครัวของบุ้งเอง